นี่ตัวนี้ลายสวยมากโอ้อุ้ยลายมันสวยมากเลยพญาหมาแน่นอนตัวเนี้ยเฮ้ยอ้าวเฮ้ยโอ้โหฝั่งลาวจะเผาอะไรขนาดนั้นวะผมชอบตัวเนี้ยลายมันสวยดิ